วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำการทำเมนูผักขมผัดเนยนะครับเริ่มต้นเราก็เตรียมของตัววัตถุดิบต่างๆนี่ผมจะขึ้นไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับเริ่มต้นก็ใส่เนยสดนะครับนำลงไปผัดกับกระเทียมให้หอมค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับพอหอมแต่ไม่ต้องเหลืองนะครับเพราะว่าอาหารฝรั่งเนี่ยไม่แนะนำให้ผัดกระเทียมให้มันไหม้จนเกินไปนะครับเมนูนี้เนี่ยจะสามารถไปต่อยอดทำได้อีกหลากหลายเมนูนะครับเมนูอบต่างๆเมนูลาซานญ่าผักขมต่อไปในอนาคตนะครับในวิดีโอต่อๆไปก็จะทยอยทำมานะครับในช่องเชฟแดนนี้ก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับก็คือสอนการทำอาหารสอนการขายอาหารแล้วก็สอนการตกแต่งอาหารนะครับก็บางทีก็จะสลับกันไปมาบ้างนะครับอันนี้ผมก็จะใส่วิปปิ้งครีมนะครับเพิ่มความเข้มข้นให้กับตัวเมนูนะครับสามารถใช้เป็นนมสดนมจืดนม UHT ก็ได้นะครับหรือว่านมคาร์เนชั่นก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าต้องการความเข้มข้นแล้วก็ความมันค่อนข้างจะแบบเต็มที่นะครับก็แนะนำเป็นตัววิปปิ้งครีมนะครับแบบจืดก็เป็นเมนูง่ายแต่คนก็ชอบนิยมทานนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเคียงอาหารฝรั่งที่อร่อยเชียวทานได้กับหลากหลายมากนะครับเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมเติมตัวนมเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนึงเนื่องด้วยมันค่อนข้างจะแห้งไปนิดนึงใส่เกลือนะครับตามความเหมาะสมนะครับนิดหน่อยปริมาณที่ผมทำไม่เยอะมากประมาณ100 กรัมใส่พริกไทยเพิ่มลงไปนิดหน่อยนะครับตามความชอบตรงส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยสามารถใส่ผงปรุงรสหรือผงอาลูมาตเพิ่มตามไปได้นะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับวิดีโอต่อๆไปผมก็จะใช้เบสจากตัวนี้ผักขมเนี่ยเอาไปต่อยอดนะครับเอาไปอบชีสเอาไปอบโพเอนซานเอาไปทำลาซานญ่าจะทยอยทำเป็นวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับผมเทมาให้ดูใกล้ๆนะครับก็จะได้ผักขมผัดเนยหน้าตาประมาณนี้นะครับ